It's like escape from reality. I'm just a fool. เวทีเล็กๆกลางภูเก็ตไฟก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสะพายกีตาร์ยืนอยู่ตรงกลางเปิดปากร้องท่อนของเฟรดดี้เมอร์คิวรีออกมาเต็มเสียงร้องจบท่อนปุ๊บก้มหน้าลงไปที่คอกีตาร์แล้วสวมบทเป็นไบรอันเมย์เล่นโซโล่ต่อทันทีในคนคนเดียวไม่มีวงดนตรีสดยืนหนุนอยู่ข้างหลังสักคนเดียวคลิปนี้แหละครับที่ทำให้ครูสอนร้องเพลงกับนักแต่งเพลงฝั่งอเมริกาต้องมานั่งกดหยุดกดถอยหลังไล่ดูกันทีละวินาทีแล้วสรุปตรงกันว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่นักร้องหนึ่งคนแต่มันคือวงควีนทั้งวงอัดแน่นอยู่ในร่างเดียวใครตามเรื่องน้องเนเน่รอยัลมาตลอดคงจำช่องโทรก้าได้ช่องของคอร์สเสียงอย่างริชาร์ดฟิงค์กับนักแต่งเพลงจอห์นนี่คัมมิงส์ที่เคยแกะคลิปเก่าของน้องมาแล้วรอบหนึ่งล่าสุดวันที่16สิงหาคมทั้งคู่ปล่อยคลิปใหม่ออกมาอีกคราวนี้ไม่ใช่เพลงร็อกสั้นๆแต่เป็นเพลงที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดเพลงหนึ่งของโลกยอดคนดูตอนนี้อยู่ราว 46,000 วิวแถมเปิดคลิปมาปุ๊บก็ประกาศสถิติใหม่ของช่องตัวเองด้วยแต่ปมที่ผมว่าคมกว่าตัวคลิปมันอยู่ที่วันเวลาที่เขานัดไลฟ์รอบหน้าซึ่งไปคาบเกี่ยวกับนาทีชี้เป็นชี้ตายของน้องพอดี เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันตอนท้ายนะฮะเอาที่ตัวเพลงก่อนคลิปที่เขาเอามาแกะเป็นการแสดงสดของน้องบนเวทีที่ภูเก็ตซึ่งเล่นเพลงของควีนติดกันหลายเพลงโค้ชเขาสังเกตตั้งแต่วินาทีแรกเลยว่าน้องไม่ได้ลดคีย์ลงมาให้ตัวเองสบายเลยเล่นคีย์เดียวกับต้นฉบับร้องคู่ไปกับเสียงดนตรีสำเร็จรูปที่เปิดจากเครื่องแล้วท่อนแรกยังแอบดัดทำนองนิดหน่อยแล้วสอยโน้ตสูงขึ้นไปอีกด้วยคือต้องเข้าใจก่อนว่าเพลงนี้มันไม่ได้เดินเรียบเป็นเส้นตรงเหมือนเพลงทั่วไปมันกระโดดขึ้นกระโดดลงข้ามช่วงเสียงตลอดเวลาเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังโค้ชบอกว่าการกระโดดแบบนี้เนี่ยเป็นจุดที่คนร้องส่วนใหญ่พังเพราะพอเจอโน้ตสูงปุ๊บสัญชาตญาณมนุษย์คือเบ่งเสียงจากอกดันขึ้นไปให้ถึงแต่น้องเนเน่ไม่ทำแบบนั้นน้องผ่อนหนักผ่อนเบาบางโน้ตปล่อยเบาลงจนเหมือนกระซิบบางโน้ตค่อยเปิดออกเพลงเลยมีมิติไม่ใช่ตะโกนรัวไปตั้งแต่ต้นจนจบคุณผู้ชมลองนึกถึงคนเล่านิทานให้เด็กฟังนะฮะคนที่เล่าเก่งไม่ได้ตะโกนทั้งเรื่องเขารู้ว่าตรงไหนต้องกระซิบให้คนเหงี่ยหูฟังส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างๆซึ่งเป็นนักดนตรีเองเขาพูดตรงๆเลยว่าเพลงนี้ทั้งเล่นทั้งร้องยากมากโดยเฉพาะการลากเสียงต่อเนื่องยาวๆที่ต้องเชื่อมโน้ตให้ไม่มีรอยสะดุดเขาสารภาพเองว่าวงของเขายังไม่ค่อยหยิบเพลงนี้มาเล่นเลยแล้วเรื่องนี้มันมีของแถมที่หลายคนไม่รู้ครับตัวควีนเองเนี่ยตอนออกทัวร์ท่อนโอเปร่ากลางเพลงที่เสียงประสานซ้อนกันเป็น10ชั้นเขาเล่นสดไม่ได้ต้องหลบเข้าหลังเวทีแล้วเปิดเทปให้คนดูฟังขนาดงานใหญ่ระดับ Live Aid ปี 1985ก็หยิบมาเล่นแค่ท่อนช้าท่อนเดียวโอ้โหเจ้าของเพลงเองยังยอมยกธงขาวให้ท่อนนั้นแล้วเด็กอายุ16ยืนคนเดียวหน้าเวทีตลาดกลับลุยทั้งเพลงแล้วไม่ได้ลุยแค่เสียงร้องด้วยนะฮะพอถึงท่อนโซโล่น้องก็กระชากกีตาร์ขึ้นมาเล่นลายของไบรอันเมย์ให้ฟังแบบครบเครื่องโค้ชเขาชี้ว่าไม่ใช่กระจำโน้ตได้แต่เข้าใจรายละเอียดของเสียงจริงๆว่าต้องดัดสายตรงไหนต้องปล่อยให้ค้างนานแค่ไหนเหมือนคนที่รับบทหมอลำทั้งคณะไว้คนเดียวทั้งร้องทั้งเป่าแคนทั้งเคาะจังหวะเอาละกลับเข้าเรื่องแต่ประเด็นที่ผมอยากให้ฟังดีๆคือสิ่งที่โค้ชเรียกว่าพระเอกที่ไม่มีใครเห็นหน้าซึ่งก็คือการเล่นคอร์ดคุมจังหวะระหว่างที่ร้องไปด้วยคุณผู้ชมครับคนดูทั่วไปจะจำได้แต่ท่อนโซโล่เพราะมันหวือหวาแต่คนที่เล่นดนตรีเป็นจะรู้ว่าท่อนที่พลาดง่ายที่สุดคือท่อนคุมจังหวะนี่แหละและในคลิปนั้นจังหวะของน้องแน่นมากไม่มีโน้ตหลุดไม่มีเร่งไม่มีอืดทำไมมันถึงยากก็เพราะเสียงดนตรีสำเร็จรูปที่เปิดจากเครื่องเนี่ยมันเป็นเพื่อนร่วมวงที่มีเคยรอใครสักคนไม่ป่วยไม่มาสายแต่ก็ไม่เคยเหลียวกลับมามองคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้าเป็นวงสดมือกลองเห็นคนร้องหลุดเขายืดจังหวะรอได้มือเบสเห็นเพื่อนคว้าน้ำเหลวเขาอุ้มไว้ได้แต่ไฟล์ในเครื่องมันเดินหน้าตามเวลาของมันอย่างเดียวใครตกขบวนก็ต้องวิ่งไล่ตามเอาเองแล้วยิ่งเป็นเพลงที่เปลี่ยนอารมณ์หลายรอบแบบนี้จุดต่อระหว่างท่อนขึ้นหลมพรางเต็มไปหมดแล้วน้องทำได้ยังไงผมมองว่ามันไม่ใช่พรสวรรค์ลอยๆนะครับมันคือชั่วโมงที่นับได้จริงเด็กคนนี้เปิดหมวกเล่นดนตรีตามตลาดมาตั้งแต่ยังตัวเล็กกว่านี้เยอะเล่นในที่ที่ไม่มีใครมาปรบมือให้เป็นพิเศษคนเดินผ่านไปซื้อของเสียงพูดคุยดังกลบไฟก็ไม่ได้ส่องมาที่หน้าการเล่นในสภาพแบบนั้นซ้ำๆทุกสัปดาห์มันสร้างนาฬิกาไว้ในตัวคนเล่นจนถึงจุดที่หูไม่ต้องคอยเกาะเสียงกลองแล้วเพราะจังหวะมันฝังอยู่ในตัวไปแล้วพูดง่ายๆก็คือท่อนที่ดูน่าตื่นเต้นที่สุดกลับเป็นท่อนที่ซ้อมง่ายที่สุดส่วนท่อนที่ดูธรรมดาที่สุดคือท่อนที่กินเวลาซ้อมมากที่สุดคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะทีนี้ในคลิปมันมีภาพหนึ่งที่ทำให้คนพากย์ถึงกับพูดออกมาว่าใจสั่นไปหมดนาทีที่7กว่าๆกล้องแพนไปเจอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนเต้นอยู่หน้าเวที
ต้นแบบไม่สนใจใครทั้งนั้นไม่ได้เต้นให้ใครดูไม่ได้รอใครถ่ายคลิปเต้นเพราะเพลงมันสนุกคนพากย์เขาชมว่านั่นแหละคือจิตวิญญาณที่ไม่มีอะไรมาถ่วงแล้วก็โยงกลับมาชมเสน่ห์การคุมเวทีของน้องเนเน่ว่าเล่นแล้วทำให้คนตรงนั้นอยากขยับตามตัวตนของหนูน้อยคนนั้นไม่มีใครระบุได้ว่าเป็นลูกใครหลานใครน่าจะเป็นเด็กที่ตามผู้ใหญ่มาเดินงานแล้วบังเอิญเจอเวทีเข้าพอดีแต่บทบาทของแกในคลิปเนี่ยมีค่ามากเพราะแกคือหลักฐานว่าดนตรีตรงนั้นมันไปถึงคนดูจริงๆไม่ใช่แค่โน้ตที่ถูกต้องส่วนอีกด้านที่โค้ชพูดถึงเยอะคือสำเนียงการร้องแบบละครเวทีเขาบอกว่าฝีมือน้องเริ่มโผล่มิติแบบนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆต่างจากการร้องร็อกทั่วไปที่เน้นกระแทกเสียงตรงๆอย่างเดียวในเพลงนี้มีทั้งการตวัดเสียงไล่เข้าหาโน้ตมีลูกคอแล้วก็มีเนื้อเสียงต่ำบางโน้ตที่หนาและนุ่มกว่าที่ควรจะเป็นในวัยนี้ทำไมพอพูดถึงแนวละครเวทีแล้วคนในวงการต้องนึกถึงเลดี้กาก้าก็เพราะกาก้าคือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของนักร้องที่ไม่ได้ร้องอย่างเดียวแต่แสดงไปด้วยในทุกพยางค์แล้วมันมีเรื่องบังเอิญที่ลงล็อกกันพอดีชื่อกาก้าเนี่ยมาจากเพลง Radio Gaga ของวง Queen ที่โรเจอร์ เทเลอร์แต่งไว้ตั้งแต่ปีคศ1984พูดอีกอย่างคือสายเลือดสายนี้มันวนกลับมาที่ Queen อยู่ดีแล้วไอ้เนื้อเสียงต่ำที่หนาผิดวัยนั่นมันบอกอะไรผมมองอย่างนี้นะฮะมันบอกว่าน้องเลิกเล่นเกมเรียนแบบแล้วมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเมื่อปีคศ2016ที่ไปวัดเสียงเฟรดดี้เมอร์คิวรีของจริงแล้วพบว่าที่คนเข้าใจกันมาตลอดว่าแกเป็นเทเนอร์เสียงสูงเนี่ยจริงๆพื้นเสียงพูดของแกออกไปทางบาริโทนคือเสียงต่ำแต่แกดันเสียงขึ้นไปเล่นย่านสูงจนคนกำภาพนั้นติดตาทีนี้พอน้องเนเน่เลือกกดบางโน้ตลงมาให้ทุ้มขึ้นนุ่มขึ้นแทนที่จะดันขึ้นให้เหมือนแผ่นเป๊ะมันแปลว่าน้องกำลังตีความไม่ใช่ลอกการบ้านซึ่งอันเนี้ยเป็นเส้นแบ่งใหญ่มากระหว่างเด็กเก่งกับนักดนตรีเอาละครับมาถึงตัวเลขที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นทางช่องเขาเปิดคลิปมาด้วยการขอบคุณคนที่เข้าไปดูไลฟ์สัปดาห์ก่อนเพราะทำสถิติคนดูพร้อมกันสูงสุดของช่องที่ 7,400 คน 7,400 นะครับ 7,400 ช่องสอนร้องเพลงนี่นะปกติไลฟ์แกะเทคนิคเสียงมันเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มสุดๆมีคนอยู่ในห้องหลักร้อยก็ถือว่าคึกแล้วการที่ตัวเลขมันพุ่งไปขนาดนี้แปลว่าคนที่เข้ามาไม่ได้มีแต่คนเรียนร้องเพลงแต่มีคนไทยกับคนทั่วโลกที่ตามเชียร์เด็กคนหนึ่งไหลเข้าไปด้วยแล้วเขาก็นัดไลฟ์รอบใหม่วันพุธที่ 26 สิงหาคม 9 โมงเช้าตามเวลาฝั่งตะวันออกของอเมริกาซึ่งตรงกับ 2 ทุ่มบ้านเราตรงนี้แหละคือของแปลกช่องอเมริกันที่พูดกับคนอเมริกันไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาบอกเวลาประเทศไทยเว้นแต่ว่าเขารู้แล้วว่าคนดูก้อนใหญ่ของเขานั่งอยู่ฝั่งนี้ของโลกแต่ปรากฏว่าพอเอาเวลามาวางเรียงกันดีๆมันมีความย้อนแย้งซ่อนอยู่คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะว่าคิวขึ้นเวทีจริงของน้องคือคืนวันที่ 25 ตามเวลาอเมริกาซึ่งตรงกับเช้าวันรุ่งขึ้นบ้านเรา 7 โมงเช้าและหน้าต่างโหวตมันปิดตอน 6 โมงเย็นตามเวลาไทยแปลว่าไลฟ์ที่นัดกันตอน 2 ทุ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากประตูโหวตปิดไปแล้ว 2 ชั่วโมงก็คือมานั่งชมกันตอนที่ทุกอย่างจบไปแล้วช่วยอะไรไม่ได้แล้วแต่ผมกลับมองว่านี่แหละคือจุดที่บอกอะไรหลายอย่างเพราะมันแปลว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มารวมตัวกันเพื่อลุ้นผลแพ้ชนะเขามารวมตัวกันเพื่อคุยกันเรื่องฝีมือล้วนๆว่าน้องทำอะไรบ้างแก้ปัญหายังไงตรงไหนดีตรงไหนพลาดและนั่นคือความต่างระหว่างการเป็นคลิปที่คนแชร์เพราะน่ารักดีกับการเป็นตัวอย่างที่คนในวิชาชีพหยิบไปนั่งแกะกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างแรกมันหายไปใน2 อาทิตย์อย่างหลังมันอยู่ยาวเพราะครูสอนดนตรีทั่วโลกจะหยิบไปเปิดให้ลูกศิษย์ดูได้อีกหลายปีและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กภูเก็ตคนนี้ในรอบสัปดาห์เดียวคือชื่อของน้องเลื่อนจากคอลัมน์ข่าวบันเทิงไปอยู่ในบทเรียนมีคนเอาไปแกะเรื่องจังหวะแต่ละเจ้าดูคนละมุมแต่ลงเอยที่ข้อสรุปเดียวกันหมดทีนี้ของจริงมันยังไม่มาครับเพราะทั้งหมดที่เขาเอามาแกะกันอยู่ตอนนี้คือคลิปเก่าเป็นกันบ้านที่ทำเสร็จไปแล้วทั้งนั้นส่วนข้อสอบจริงคือคืนวันที่ 25ที่น้องจะมีเวลาไม่กี่10 วินาทีบนเวทีอเมริกาและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าน้องจะหยิบเพลงอะไรขึ้นไปเล่นจะยืนเดี่ยวเหมือนเดิมหรือจะมีอะไรมากกว่านั้น2 ทุ่มของวันรุ่งขึ้นห้องไลฟ์ห้องนั้นจะกลับมาเปิดอีกครั้งแล้วเราค่อยมานั่งฟังกันว่าคนที่แกะเสียงเด็กคนนี้มาทั้งเดือนเขาจะพูดว่าอะไร